รีสันดังอึกระทึกทุกมุมตายสุดๆโจ๊ะจัดจะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้มันเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องวีรอมาสายสะโพกไล่รำโจ๊ะสุดๆโจ๊ะจะเท้ากระนำหาดินเกิดทำเอาใจดวงนี้สลายตจ้องเบิ่งแต่นวลน้องนางเดียวน้องดินได้เปรี้ยวถูกใจอ้ายลายเธอยักย้ายสายทั่วเรือนกายใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งกับเสียงกลองมองแล้วก็สบตาอยากจะบอกน้องว่าอยากกินสาวชากับน้องทุกคืนดินนางหมูเป็นไงโอ้ยมันจะออกมาหรือเปล่า